สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมานั่งรถไฟมาไปน้ำกันเนาะจ้าเบิ่งหิมะข้างทางเนาะจ้าแต่ก็บ่หลายปานใดจ้าบ่ทันหนานะจ้าหิมะNågonting som man kan åka på. Jag vet vad som är en galen. Vâng. ถ้าถูกใจอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของพิมพ์สำหรับมื้อนี้ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า